ละครับคุณผู้ชมครับก็สวัสดีคุณผู้ชมชาวไลน์ทุกท่านเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel catgame.com นะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาเล่นเกม Huggy Shark นะครับซึ่งเป็นเกมที่ปลาฉลามมันหิวมากเลยนะครับก็มาต่อกันนะครับสำหรับพาร์ทที่แล้วนะครับทำอะไรต่อกันที่พาร์ทที่แล้วนะฮะบางคนอาจสังเกตว่าทำไมเลเวลผมน้อยลงหรือว่าอาจจะมากขึ้นนะครับก็คือไม่รู้มีใครไปยุ่งหรือเปล่าตอนที่ยังโหลดมาไม่รู้ว่าใครเผื่อไปลบหรือเปล่าคนในบ้านเผื่อไปลบหรือเปล่านะครับแต่ก็ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราก็มาเริ่มเล่นใหม่กันได้นะครับไม่เป็นไรนะครับนี่คือประตูมิตินะครับนี่ครับเป็นประตูมิตินะครับและนี่เดี๋ยวผมจะเก็บสังก่อนนะครับชิบมาไปเลยผมก็เก็บสมบัติเป็นที่เรียบร้อยนะครับเก็บเงินไปแล้วนะครับเดี๋ยวเกมนี้นะครับเราต้องอัพเขาเรียกยังไงล่ะเล่นนะครับเล่นแล้วคราวนี้เลเวลเราก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วถ้าเพิ่มขึ้นเรื่อยๆปุ๊บนะครับก็จะทำให้เราได้ตัวใหม่อีกตัวหนึ่งเพิ่มขึ้นมานะครับแต่ก็ไม่ใช่ว่าจะได้เวลาได้เลเวลครบนะครับก็คือจะซื้อได้นะครับแต่ถ้ายังไม่ปลดล็อกเราก็ต้องซื้อด้วยเพชรครับต้องซื้อด้วยเพชรเท่านั้นนะครับถ้าสมมุติว่าคุณยังไม่ปลดล็อกนะครับถ้ายังไม่ปลดล็อกนะครับก็ต้องซื้อด้วยเพชรครับช่วยอีเวนต์เสร็จแล้วกินพังไม่ได้นะตุ้มแต่ต้องระวังไว้ให้ดีนะครับเพราะว่าบางทีนะครับก็อาจจะโดนพวกปลาให้เรากินไม่ได้นะครับเช่นปลาไหลไฟฟ้านะครับพวกปลาไฟฟ้าครับเราก็มาเริ่มเล่นกันต่อเลยนะครับตอนนี้ผมก็ยังซื้อของที่อยากได้ยังไม่ได้นะครับยังไม่มีเงินพอนะครับแป๊บหนึ่งแล้วก็รอสักครู่นะครับเอาซิปลาบินคิดว่าบินได้แล้วจะกินไม่ได้เหรอไล่กวดคนก่อนคนนี้แล้วกันมาแล้วนะครับคนเล่นห่วงยางไปเลยนะครับเปลี่ยนเพลงมาครับคุณผู้ชมเพลงเมื่อกี้ใกล้จบแล้วก็เลยเปลี่ยนมานะครับเดี๋ยวผมก็จะพาไปดูที่อื่นมากแล้วกันนะครับแทนที่จะอยู่ที่เกิดนะครับจะพาไปดูอื่นมากนะครับแนบตอนนี้ก็อยู่ในช่วงฤดูฝนนะครับก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับท่านผู้ชมช่วงอีเวนต์นะครับก็คือช่วงทองนะครับบางคนจะคิดว่าคืออะไรช่วงอีเวนต์นะครับช่วงทองนั่นเองนะครับในความคิดผมนะครับขวางทำไมเดี๋ยวป้าหัวค้อนมาก่อนเถอะโอ้โหอันนี้ไม่ไหวระเบิดยักษ์ครับแต่อันนี้ยังไม่ยักษ์สุดนะครับโอ้ย
แถวนี้ใส่จะมีปลาเข็มครับผู้ชมนะครับเฮ้ยอะไรเนี่ยระวังระเบิดนะครับเตือนตัวเองกันดีกว่านะครับเดี๋ยวเล่นเป็นฝูงมาเป็นฝูงบ้างตัวรอดนะครับท่านผู้ชมนะครับเฮ้ยไปสิเดี๋ยวสถานที่ที่ผมจะพาคุณผู้ชมไปนะครับก็คือถ้ำปูนะครับเป็นถ้ำปูยักษ์นะครับนี่นะครับเจอแล้วครับถ้ำปูยักษ์เราก็จะเจอคนนะครับใช่ไหมตรงนี้ไหมใช่ไหมน่าถูกแล้วล่ะนะครับตรงนี้ก็อะไรครับนี่นะครับเดี๋ยวผมเคยเล่นภาคเก่านะครับนี่ครับเป็นถ้ำปูนะครับที่ผมพาคุณผู้ชมมานะครับกัดก็จะมีปูนะครับเดี๋ยวผมจะบอกจุดอ่อนของมันให้เลยนะครับเราก็จะเจอมันแล้วนะครับนี่ครับคุณผู้ชมต้องทำแบบนี้ก่อนนะครับเพื่อเป็นการล่อมันก่อนนะครับเพราะหัวมันมีสีแบบนี้นะครับเราก็ต้องพุ่งชนนะครับจะต้องพุ่งชนแรงๆนะครับแรงๆหน่อยนะครับมันถึงจะแบบสะทกสะท้านหน่อยนะครับไม่ใช่ว่าชนเบาๆนะครับแบบแตะทีอย่างเงี้ยอะไรแบบนี้ก็มันก็จะแบบไม่ได้ผลนะครับในการโจมตีลีลาถ้าเราเลือดเหลือน้อยแบบนี้นะครับก็จะแบบเราจะไม่สามารถจัดการมันได้นะครับบอกว่าให้รู้ก่อนนะครับต่อให้มันฟัด3 ทีเรียบร้อยแล้วนะครับถ้าเราเลือดเหลือน้อยเราก็ทำร้ายมันไม่ได้นะครับมันก็จะไม่เป็นหัวสีให้นะครับเดี๋ยวผมจะบอกนะครับเผื่อคุณผู้ชมสนใจเกมนี้นะครับผมจะบอกก่อนเลยนะครับว่าดาวน์โหลดยังไงนะครับดาวน์โหลดทาง Play Store ครับเพียงคุณพิมพ์ไปว่าเดี๋ยวผมจะพิมพ์ไม่สดๆนะครับเกมปลาฉลามนะครับเกมปลาฉลามนะครับเกมปลาฉลามไม่ต้องฉลาม2นะครับเกมนี้ผมดูแล้วมีคนโหลดน้อยกว่าครับนี่10 ล้านคนครับส่วนนี้ก็เป็น100 ล้านคนนะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะครับเปิดหน้าเกมมาก็จะเป็นแบบนี้นะครับแล้วทำไมตรงนี้ไม่โหลดนี่ครับ100 ล้านคนนะครับก็ต้องฝากไว้เท่านี้นะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปผมก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe ให้ผมมีแรงใจทำรายการดีๆแบบนี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีละลาก่อนนะครับ